สวัสดีครับวันนี้ผมบาเรนะก็มาตัดหญ้านะตัดหญ้าในสวนทุเรียนที่ปลูกร่วมกับหมากนะครับอันนี้สวนนี่ต้นทุเรียนนั่นทุเรียนประมาณปีกว่าปีนะมั้งนี่แล้วก็ปลูกร่วมไว้กับหมากเนี่ยหมากประมาณอายุเท่ากันมาปีกว่าเกือบ2 ปีหมากก็สูงเยอะแล้วนะเนี่ยระหว่างแถวน้ำหมากแถวนี้นะกับหมากแถวระหว่างแถวเนี่ยมันก็ประมาณ10 เมตรนะแล้วก็ปลูกทุเรียนไว้ตรงกลางนะทุเรียนก็ห่างกันประมาณ8 เมตรใช่ไหมห่างกันฝั่งต้นต่อต้นประมาณ8 เมตรนะนี่ก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะแม่ปลูกไม่เคยใส่ปุ๋ยดิก็ปล่อยรกอยู่แล้วก็มาตัดหญ้าให้มันแข็งแรงเนี่ยครับก็ต้นสวยดีนะแต่ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยก็สวยดีนะครับทุเรียนเนี่ยเดี๋ยวตัดหญ้าเสร็จก็กะว่าจะใส่ปุ๋ยนะเนี่ยหมากนะก็หมากก็สูงปีหน้าก็หมากก็กะว่าจะได้ผลมากครับนะเนี่ยสวยงามอาจจะมีรับผลบ้างปีหน้าครับนะครับที่ทุเรียนนะเนี่ยเพิ่งตัดหญ้าคุมจะเพิ่งตัดเมื่อกี้ดูตัดเมื่อวานเนี่ยหมากเนี่ยก็ยังไม่ได้ฟันก้างโคนที่มันโถวันขึ้นที่ต้นหมากนะหมากก็งามมากเลยครับเนี่ยเราปล่อยทิ้งนะเนี่ยเพราะว่ามันทำอยู่ฝั่งนู้นอันนี้มันเนี่ยทุเรียนก็งามดีไม่เคยใส่ปุ๋ยทีแต่แข็งแรงนะแบบนี้ทุเรียนแข็งแรงนะยังไม่ใส่ปุ๋ยนะเนี่ยปลูกไว้หมากปลูกร่วมกับหมากนะก็สวยดีส่วนมากจะสวยดีแต่บางต้นก็ไม่ได้สวยก็ค่อยใส่ปุ๋ยแต่เรื่องแข็งแรงดีนะแม่เนี่ยธรรมชาติเนี่ยไม่เคยใส่ปุ๋ยไม่เคยรดน้ำเสียเนี่ยจะมีในป่ารกนะแต่ละนองฝนมันตกบ่อยเนี่ยหมากก็ทดลองดูปลูกร่วมกับหมากดูเห็นไหมเกิดว่าทุเรียนมันเป็นโรคตายแล้วก็ได้เหลือหมากใช่ไหมเนี่ยแต่ว่ามันก็ได้ผลมันก็เริ่มโตแล้วทุเรียนนะเนี่ยเดี๋ยวก็ตัดหญ้าใส่ก็จะใส่ปุ๋ยทุเรียนพันธุ์หมอนทองครับเนี่ยใบเหลืองนะเพราะเราแต่แข็งแรงกันเนี่ยเห็นไหมแข็งแรงเนี่ยเดี๋ยวใส่ปุ๋ยก็ปึงนะนี่หมากก็สมัยนี้ก็ต้องผมทำเน้นแบบผสมผสานนะเหมือนปลูกปาล์มก็ต้องปลูกร่วมกับหมากใช่ไหมผมปลูกหลายอย่างเน้นผสมผสานนะถ้าทางนี้ไม่ได้เราก็ได้ทางอื่นเรากันเหนียวไว้ใช่ไหมปาล์มก็ปลูกร่วมกับหมากทุเรียนก็ปลูกร่วมกับหมากนะเพราะว่าแต่ละน้องนี่หมากมันมีโรงงานรับซื้ออยู่ก็ซื้อส่งฝ่ายพม่ามั่งส่งไปต่างประเทศที่ไหนนะครับแต่ว่ามีโรงรับซื้ออยู่หลายที่นะครับเห็นไหมทุเรียนพันธุ์หมอนทองก็งามดีนะงามดีสวยดีฝั่งนู้นก็มีปลูกก้านยาวแซมไว้บ้างนะแต่ไม่เยอะหมอนทองนะนี่พาเพื่อนๆไปชมนะชมดูนะครับนี่ทำแบบบ้านๆนะทำแบบคนเดียวบ้านๆนะแต่ทุเรียนผมก็ไม่ตายนะนี่เห็นไหมตัดหญ้าออกขนาดหญ้าคุมก็ไม่ตายนะตัวนี้ก็ไม่ตายไหมแข็งแรงสวยดีนี่นะครับเนี่ยหมากในระหว่างแถวหมากแล้วจะมีทุเรียนหมดเลยแต่หญ้าคุมอยู่แต่ผมเดินเช็คคร่าวๆแล้วก็มันไม่ตายนะก็เมื่อกี้ผมก็ตัดหญ้าคุมตัดหญ้าก็ถูกทุเรียนตายไปขาไปต้นนึงเมื่อกี้ไหมเนี่ยตรงนี้ในป่าหญ้านี้ไหมถ้าดูป่าหญ้านี้ก็ยังมีทุเรียนเนี่ยยังตัดหญ้าไปถึงทีแต่ผมแกะดูเมื่อกี้แล้วครับเนี่ยแม่นี่ทุเรียนดีนะนี่ทุเรียนนะเนี่ยก็แข็งแรงดีนะเนี่ยในป่าหญ้าก็แข็งแรงดีมากเลยรวมมาก็โตเร็วมากเลยนี่มันอยู่ชื้นไงพอเราตกปล่อยแล้วก็หญ้าคุมโคนมันก็ชื้นมันก็โตเร็วอ่ะนะเนี่ยแต่ถวันดูถวันขึ้นเต็มแล้วไม่เคยมาไงแต่ว่ามันทำอยู่ฝั่งนู้นเพราะที่มันเยอะ
ที่มา70 ไร่สวนผมครับที่ก็มาทำฝั่งนี้ทำอยู่คนเดียวเราทุนน้อยไงเกษตรกรทุนน้อยวันนี้ก็มาตัดหญ้านิดนึงอย่ามันรกเกินเดี๋ยวทุเรียนตายหมดโดยใช้คร่าวๆแล้วมันไม่ตายนะไม่ตายครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ผมก็มาบอกเพื่อนๆสมาชิกที่มาดูคลิปของผมนะทางช่องเกษตรกรเนี่ยก่อนชาวบ้านนี้นะก็ฝากติดตามให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับขอบคุณทุกท่านครับผมบ่าวเรครับผม thank you ครับเนี่ยมาอีทุเรียนทุเรียนที่ถวันไม่ได้ออกที